สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพาไปทำเมนูยอดฮิตค่ะที่ไม่ว่าใครนะคะก็ชอบกินแน่นอนค่ะนั่นก็คือเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำมันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะก็จะมีวุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วค่ะกุ้งสดค่ะหมู3ชั้นแล่เป็นชิ้นบางๆค่ะขิงแก่ฝานเป็นชิ้นบางๆค่ะกระเทียมขิงแล้วก็ใบขึ้นฉ่ายค่ะพริกหวานค่ะพริกไทยดำบดค่ะน้ำตาลทรายเกลือค่ะน้ำเปล่าน้ำมันหอยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวและน้ำมันงาค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นกันเลยค่ะเริ่มจากโขลกพวกเครื่องที่จะเอาไปทำเป็นน้ำปรุงนะคะกระเทียมค่ะขิงสับแล้วก็พริกหอมค่ะแล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะพอตำให้เข้ากันก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นพักเอาไว้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวจะเอาไปผสมกับน้ำปรุงส่วนอื่นๆนะคะเรามาเริ่มทำในส่วนของน้ำปรุงนะคะเริ่มจากตั้งไฟค่ะเอาน้ำตั้งไฟเลยเสร็จแล้วนะคะก็ใส่เครื่องที่เราโขลกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะลงไปตามด้วยน้ำมันหอยค่ะซอสปรุงรสค่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันงาค่ะน้ำตาลทรายเกลือนิดหน่อยค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะรอจนกระทั่งมันเดือดนะคะชิมรสได้ตามใจเลยนะคะสำหรับน้ำปรุงเนี่ยจะมีรสชาติเค็มนำนะคะจะแทบไม่มีรสหวานเลยพอเดือดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บเอาไว้ในอุณหภูมิห้องได้ประมาณ2วันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราแช่ตู้เย็นเนี่ยจะสามารถเก็บเอาไว้ได้ประมาณ1เดือนนะคะตอนนี้ตัวน้ำปรุงของเรานะคะก็เดือดได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะน้ำปรุงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มการอบวุ้นเส้นกันเลยค่ะเริ่มจากเอาวุ้นเส้นนะคะลงไปคลุกกับน้ำปรุงที่เราทำไว้ค่ะคลุกให้ชุ่มน้ำเลยค่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็พักไปก่อนจากเอาตัวหมู3ชั้นนะคะที่เราแล่เป็นบางๆวางไว้ข้างล่างค่ะเพื่อที่จะให้น้ำมันหมูของมันออกมาก็เป็นขิงค่ะเพิ่มความหอมเสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่เราคลุกเอาไว้ลงไปแล้วก็โปะด้วยตัวกุ้งแล้วก็ตามด้วยใบขึ้นฉ่ายค่ะเริ่มกลิ่นหอมเสร็จแล้วปิดฝาค่ะแล้วก็เปิดไฟได้เลย เราจะรอจนกว่าตัวเส้นนะคะจะนิ่มนะคะแล้วก็
ทุกอย่างสุกได้ที่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนี่นะคะกุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะค่ะเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะคะก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเราจะตกแต่งอีกนิดนึงนะคะโดยวางใบขึ้นฉ่ายไว้อย่างนี้ค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะเมนูที่หาทานได้ง่ายๆแล้วก็ทำเองได้ง่ายๆเช่นกันค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ